สวัสดีครับสวัสดียามเย็นนะครับสวัสดีนะครับ FC แล้วก็ผู้ติดตามนะครับทั้งใหม่และเก่าเลยนะครับผมก่อนนี้ก็มาพบกับผมนะครับช่องต่อนกเขาใหญ่อุทัยธานีนะครับวันนี้ได้ยินนกเสียงใหญ่ไว้นะครับไม่รู้เปลี่ยนหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวลองตั้งต้นมารุมเนี้ยตรงนี้นะครับนู่นครับดูเสียงนะครับใหญ่จริงๆนะครับจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้ครับเสียงเพาะนะครับเสียงใหญ่เพาะนะครับไม่น่าเกลียดตั้งเลยครับครับมันลุ้นกันครับอีเสือจะขันหรือเปล่าขันนะครับมันลุ้นกันครับจะเข้าหรือเปล่า
ค
ดีกว่าครับไม่เข้าแน่แบบนี้
ติดครับเนี่ยมองไม่เห็นนะครับไปเอารถมาท่านผู้ชมใครเห็นมั่งครับตัวไหนก็ไม่รู้ครับใช่เสียงใหญ่ไหมมันมาคูกัน2 ตัวอีกตัวบินออกไปทางนี้เดี๋ยวลองตั้งรุ่นใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูกันก่อนครับว่าทะเลสวยหรือเปล่าครับใช่ตัวเสียงใหญ่หรือเปล่าต้องมาดูกันหน่อยใครที่เข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมโอ้นี่ครับไม่รู้ใช่ตัวเสียงใหญ่หรือเปล่านะครับเนี่ยผมอยู่ไกลครับเดี๋ยวต้องไล่ดูอีกทีในคลิปนะครับใครเข้าไปดูแล้วก็ฝากคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับว่าตัวไหนนะครับผมมองไม่เห็นจริงนะครับนี่ครับสวยเลยนะครับผมลายนกแบบนี้นะครับเลี้ยงง่ายนะครับผมครับเจ้าเสือดำก็จัดให้นะครับโอเคครับเดี๋ยวลองตั้งไว้ต่อนะครับผม